เปิดภาพช่อดอกไม้ทิมพิธาส่งให้แอฟทักษอรในวันเกิดแอฟทักษอรลงภาพกุหลาบช่อสวยสีหวานจากทิมพิธาพร้อมข้อความขอบคุณแฟนๆร่วมอวยพรวันเกิดให้กับนางเอกสาวแอฟทักษอรพักสุขเจริญที่วันที่27ตุลาคมเป็นวันคล้ายวันเกิดของเธอนอกจากเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงที่อวยพรวันเกิดให้กับเธออย่างอบอุ่นแล้วและหนึ่งในเพื่อนของแอฟทักษอรคือทิมพิธาได้อวยพรวันเกิดด้วยเช่นกันกับการส่งดอกไม้สีหวานสีโอรสกับดอกกุหลาบสีขาวมาให้เธอพร้อมกับข้อความแฮปปี้เบิร์ธเดย์ซึ่งแอฟได้ลงภาพดอกไม้ช่อดังกล่าวไว้ใน IG Story พร้อมกับคำขอบคุณและแท็ก IG ทิมพิธาจากนั้นทิมพิธาได้โพสต์ตอบกลับลง IG Story ของตัวเองเช่นกันและอวยพรกลับอีกครั้งด้วยประโยคที่ว่า May happiness bloom in your heart all year long ต้องบอกว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมิตรภาพที่สวยงามมากๆ